แอมจิ๋วรุ่นใหม่จากทางแบรนด์วูชิใช้ชิป DSP ในการปรุงแต่งสัญญาณเสียงโดยสามารถปรับผ่านมือถือได้เลยไม่ต้องต่อคอมเสียงจะเป็นยังไงไปดูกันสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานแมวคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวแอมจิ๋วโดยแอมจิ๋วที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นของทางแบรนด์ Wuxi Audio ครับโดยแอมจิ๋วตัวนี้มันจะมีความน่าสนใจอย่างมากครับเนื่องจากว่าทาง Wuxi เนี่ยได้เลือกใช้ชิป DSP ในการปรุงแต่งสัญญาณเสียงแทนการใช้ภาคปีแบบอนาล็อกดั้งเดิมนะครับถ้าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยให้คิดถึงแอมจิ๋วพวกวันดอมนะครับผมใช้ชิป DSP เหมือนกันเลยแล้วที่สำคัญคือใช้เบอร์เดียวกันด้วยนะไม่ธรรมดานะครับแล้วยังไม่หมดนะแอมจิ๋วตัวเนี้ยสามารถปรับจูนพารามิเตอร์ผ่านตัวแอปมือถือนะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องไปต่อคอมปรับพารามิเตอร์ยุ่งยากอะไรมากมายครับคุณต่อแอป Wuxi Audio ของเขาเนี่ยแล้วก็ปรับจูนพารามิเตอร์ต่างๆได้เลยนะครับโดยแอมจิ๋วตัวนี้นะครับเขาจะมีชื่อรุ่นว่า ZK-DAS A1 ครับผมจะเรียกสั้นๆว่า A1 ก็แล้วกันนะโดยตัว A1 ตัวนี้นะครับเขาจะเป็นแอมจิ๋วแบบ 2.1 Channel ครับมีกำลังขับรวมอยู่ที่540 วัตต์ในส่วนของตัวช่องลำโพงขวาเนี่ยขับได้สูงสุด160ช่องลำโพงซ้ายเนี่ยก็ขับได้สูงสุด160แล้วก็ในส่วนของตัวซับวูฟเฟอร์ขับได้สูงสุด220 วัตต์นะครับก็จะรวมกันเป็น540 วัตต์นะในส่วนของตัวกำลังขับที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นกำลังขับแบบวัตต์ RMS นะครับไม่ใช่วัตต์พีคหรือว่าวัตต์ PMPO นะในส่วนของตัวราคาที่ผมได้มานะครับผมได้มาราคาประมาณสัก 1,800 บาทครับเนื่องจากว่าแอมจิ๋วรุ่น A1 ตัวนี้นะครับเขาจะมีอยู่2โมเดลครับเขาจะมีโมเดลที่เป็นรุ่นไม่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือรุ่นที่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะครับผมได้ตัวย้ายปุ่มมาจากโรงงานราคาเขาก็จะสูงกว่านิดนึงนะถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูในส่วนของตัวร้านท่านทรงธรรมสออักษรได้นะครับผมก็ซื้อมาจากร้านท่านทรงธรรมตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างก็แล้วกันเนาะถ้าใครสนใจครับเริ่มต้นเรามาดูในส่วนของหน้าตาตัวกล่องกันเลยนะครับในส่วนของตัวหน้าตาตัวกล่องก็เป็นกล่องลังกระดาษขาวๆแบบนี้เลยนะไม่ได้มีสกรีนอะไรมานะครับมีแค่สติกเกอร์บ่งบอกชื่อรุ่นแล้วก็ตัวรายละเอียดเป็นภาษาจีนนะครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูว่าเขาให้อะไรมาบ้างอันดับแรกเนี่ยเขาจะให้เป็นตัวชุดวอลลุ่มนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะเขาจะให้ตัวปุ่มวอลลุ่มที่เป็นปุ่มพลาสติกชุบโครเมียมมา5ปุ่มนะครับแล้วก็ชุดน็อตเอาไว้ขันตัววอลลุ่มติดกับแผ่นเพจมาให้ครบเซตนะครับผมแล้วก็ส่วนต่อมานะครับจะเป็นถุงตัววอลลุ่มนะครับเนื่องจากว่าผมสั่งรุ่นที่เป็นย้ายปุ่มมาจากโรงงานนะเขาจะแถมเป็นตัววอลลุ่มแยกมานะครับเขาจะให้วอลลุ่มมาอย่างเงี้ย5ชุดเราสามารถแกะแบ่งออกได้นะครับอันนี้ผมยังไม่แกะนะอันนี้ก็คือหน้าตาตัววอลลุ่มครับเป็นวอลลุ่มปกติของทางแบรนด์วูชิแต่ว่าวอลลุ่มตัวนี้นะครับเขาจะเป็นแบบใหม่ครับเนื่องจากว่าตัววอลลุ่มพวกนี้เขาจะใช้สัญญาณเป็นดิจิตอลแทนอนาล็อกนะครับก็เลยใช้สายแบบใหม่นะครับผมสายตัวนี้มันจะไม่ใช่สายหุ้มชิลครับเนี่ยมันจะเป็นแค่พวกสาย AWG ธรรมดานะครับผมพวกไอสายทองแดงเส้นใหญ่ๆเนี่ยส่วนขนาดก็มีขนาดอยู่ที่เดี๋ยวผมขอส่องก่อนมองไม่เห็นเส้นก็สีดำตัวหนังสือก็เล็กมากนะครับก็มีขนาดอยู่ที่24 AWG นะครับก็เส้นเล็กอยู่แต่ว่าพวกสัญญาณดิจิตอลเนี่ยคุณไม่ต้องไปใช้เส้นใหญ่อะไรอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาณรบกวนด้วยเพราะว่ามันไม่ใช่สัญญาณอนาล็อกนะครับตัวแจ็คเชื่อมต่อก็เป็นแบบใหม่นะครับมันจะไม่เหมือนพวกที่เป็นอนาล็อกที่มันเป็นหัวใหญ่ๆเนี่ยพวกนี้มันจะหัวเล็กๆครับมันจะหัวเล็กๆบางๆยกเว้นในตัววอลลุ่มเมนมันจะหัวใหญ่นิดนึงเขาจะใช้เป็นตัว6พินพวกไอ้วอลลุ่มที่เป็นพรีเซตปกติเนี่ยเขาจะใช้3พินนะครับประมาณนี้แล้วก็ตัวแอมจิ๋วนะครับเขาจะอยู่ด้านล่างนะกล่องเขาจะออกแบบมามีอยู่2ชั้นครับตัวแอมจิ๋วก็เก็บอยู่ในซองกันกระแทกธรรมดานะครับผมแต่ก่อนเขาจะชอบใส่พวกซองกันไฟฟ้าสถิตมาให้เนาะเดี๋ยวนี้เหมือนประหยัดต้นทุนนะครับใส่ให้แค่นี้แหละ โอเคนี่ก็คือหน้าตาตัวแอมจิ๋วครับขนาดไม่ใหญ่ครับขนาดถือว่าเล็กมากนะไซส์ก็เพียวๆบางๆครับในส่วนของตัวขนาดดิเมนชันก็ตามรูปเลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะทำการแกะ Heatsink ออกให้ดูตัว IC ด้านล่างนะครับว่าเขาใช้ IC เป็นเบอร์ไหนแล้วก็ตัวชิป DSP เนี่ยเขาจะอยู่ใต้ตัว Heatsink นะครับผมก็มองไม่เห็นเหมือนกันเดี๋ยวจะแกะให้ดูสักครู่โอเคครับผมก็ได้ทำการแกะตัว Heatsink ออกมาเรียบร้อยในส่วนของตัวหน้าตา Heatsink เนี่ยมันจะขนาดเดียวกับพวก AS21P เลยนะครับผมเป็นขนาด Heatsink ที่ค่อนข้างดูดีแล้วก็ดูใหญ่ดีนะครับก็เอาความร้อน IC ตัว TDA7498E ที่อยู่บนตัวแอมจิ๋วตัวนี้ได้อย่างอยู่หมัดนะครับคุณไม่ต้องกังวลว่ามันจะคุมอุณหภูมิไม่อยู่นะครับเนื่องจากว่า Heatsink เล็กกว่านี้มันก็เอาอยู่นะครับแล้วก็เขาจะใช้น็อตหกเหลี่ยม4ตัวนะครับขันยึดตัว Heatsink นะเนี่ยมันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมเวลาคุณจะขันออกคุณต้องไปหาตัวหัวหกเหลี่ยมมาใช้งานนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัว IC ครับในส่วนของตัว IC ขยายเขาจะให้มาอยู่2ตัวนะครับโดยจะเป็นเบอร์ TDA7498E ครับซึ่งเบอร์นี้ก็ใช้กับแอมจิ๋วอยู่หลายตัวนะครับผมอย่างเช่น HT21 HT212G HT22 แบบนั้นเลยครับแล้วก็ในส่วนของตัว IC เนี่ยแต่ละตัวเขาจะทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับไอตัวเนี้ยเขาจะขับในส่วนของตัว IL Channel ครับเขาจะต่อวงจรมาเป็นสเตอริโอนะสังเกตขาข้างหลังได้นะครับมันจะมีอยู่2เส้นส่วนตัวเนี้ยเขาจะต่อมาเป็นโมโนครับเอาไว้ขับในส่วนของตัว Subwoofer เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัว Data Sheet ของ IC เบอร์นี้กันเลยนะครับ IC TD7498E เนี่ยเขาจะเป็น IC Card D นะครับในส่วนของตัวกำลังขับนะครับถ้าหากเราไปต่อสเตอริโอขับที่4โอห์มนะครับไฟ36โวลต์เขาก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่ข้างละ160วัตต์ครับแล้วก็ถ้าหากเราไปต่อวงจรเป็นโมโนเอาไปขับที่3โอห์มนะครับเขาก็จะได้กำลังขับสูงสุดอยู่ที่220วัตต์ครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสเปคกำลังขับครับที่ค่าความเพี้ยน 10% นะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟเลี้ยงนะครับ IC ตัวนี้รองรับไฟเลี้ยงตั้งแต่ย่าน14ถึง36โวลต์นะครับแต่จริงๆมันก็ใช้32โวลต์ได้นะแล้วก็ถ้าหากใครจะเอาไปใช้งานจริงนะครับคุณต้องใช้งานแรงดันไฟที่ถูกต้องนะครับเนื่องจากว่าถ้าหากคุณจะเอากำลังไฟ12โวลต์เนี่ยเอาไปใช้กับตัววงจรตัวเนี้ยนะครับมันก็จะได้กำลังขับไม่เต็มที่นะครับคุณต้องใช้แรงดันไฟที่36โวลต์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีกราฟให้ดูนะคุณก็ดูตามรูปเลยครับกราฟนี้ก็เป็นกราฟความสัมพันธ์ของแรงดันไฟกับตัวกำลังขับนะครับว่าคุณใช้แรงดันไฟเท่านี้คุณก็จะได้กำลังขับเท่านั้นนะครับไอ้กราฟตัวนี้จะเป็นสเตอริโอนะแล้วก็อีกกราฟหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัวไอ้โมโนนะครับผมก็คือตัวซับวูเฟอร์นั่นแหละก็ตามนี้เลยต่อมาดูในส่วนของการ input สัญญาณกันเลยนะครับโดยแอมจิ๋วตัวนี้สามารถรองรับการ input สัญญาณได้อยู่4ช่องทางครับช่องทางแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธนะครับผมโดยบลูทูธที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นชิปบลูทูธชิปใหญ่ครับของทาง JL จะเป็นเวอร์ชัน 5.1 นะครับแล้วก็ตัวบอร์ดตัวนี้นะครับเขาจะให้เสาสัญญาณติดบอร์ดมาให้ด้วยนะถ้าหากใครไม่พอใจระยะสัญญาณนะครับคุณก็เอาตัวเสาอะเทน่ามาเชื่อมต่อตรงนี้ได้นะเนี่ยเขาทำช่องมาให้เชื่อมต่อได้อย่างครบถ้วนนะครับคุณไม่ต้องไปบัดกีอะไรเลยนะอันนี้คือช่องทางแรกนะครับโดยช่องทางบลูทูธเนี่ยเขาจะรองรับไอตัว Wuxi Audio App ด้วยนะครับผมคุณสามารถปรับพวก Input สัญญาณแล้วก็จูนพารามิเตอร์ของ DSP ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมีสอนให้ด้วยว่าใช้ยังไงนะครับผมอันนี้คือช่องทางแรกนะช่องทางที่2นะครับจะเป็นในส่วนของตัวสัญญาณอนาล็อกนะครับโดยสัญญาณอนาล็อกเขาจะให้มาอยู่2ช่องเชื่อมต่อนะแต่ว่าผมจะนับเป็นช่องสัญญาณที่2นะครับก็คือเขาจะมีตัว AUX 3.5 มิลให้แล้วก็ตัว3พินนะครับมันก็คือสัญญาณมาจากจุดเดียวกันนะครับแค่เขาทำให้มาเชื่อมต่อให้มันง่ายๆนะครับผมคุณก็เลือกเชื่อมต่อเอาได้เลยนะเนี่ยมันก็คืออันเดียวกันนะครับ AUX กับ3พินเขาจะมีตัว R กาวแล้วก็ L ครับที่เป็น Input สัญญาณนะไม่ใช่ Output ครับแล้วก็ช่องทางต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว USB ครับซึ่งไอตัว USB ตัวนี้สามารถรองรับ Input ได้2อย่างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นในส่วนของตัว Flash Drive ครับ Flash Drive เนี่ยเอาไว้เสียบเล่นเพลงครับพวกไฟล์ MP3 หรือว่าไฟล์ Lossless เช่นไฟล์ FAT ไฟล์ WAV เล่นได้หมดนะครับผมแล้วก็ช่องทางที่4เนี่ยจะเป็นโหมด Sound Card ครับคุณสามารถต่อช่องเนี้ย
เข้ากับคอมพิวเตอร์คุณนะครับเพื่อเอาใช้งานเป็นตัวซาวด์การ์ดหรือว่าตัวแดกได้ด้วยนะครับอันนี้คือยอดเยี่ยมมากนะครับผมเอาไปลองเชื่อมต่อแล้วใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าไอตัวโหมด USB เนี่ยคุณไม่สามารถเอาไปต่อเพื่อปรับไอตัวพารามิเตอร์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์ได้นะครับเวลาคุณจะปรับเนี่ยมันต้องไปเชื่อมต่ออุปกรณ์พิเศษนะครับคุณไม่สามารถเชื่อมต่อปรับพารามิเตอร์ของ DSP ผ่านในตัว USB ตัวนี้ใช้ในคอมได้นะครับผมอันนี้ใช้ไม่ได้นะผมไปลองมาแล้วแหละโอเคในส่วนของการอินพุตสัญญาณก็มีประมาณนี้ถัดมาดูในส่วนของตัวฟอนต์พาเนลกันเลยนะครับในส่วนของตัวฟอนต์พาเนลเนี่ยก็เป็นจุดที่ปุ่มปรับ EQ เขาอยู่กันนะครับโดยเขาจะมีให้อยู่5ปุ่มนะอันนี้มันจะเป็นรุ่นที่ถอดสายได้นะครับผมจะถอดสายวางไว้ข้างๆมันเกะกะครับถ้าใครซื้อรุ่นที่ไม่ย้ายปุ่มมาจากโรงงานเนี่ยมันจะมี5ปุ่มบิวอินมาตรงนี้นะครับคุณไม่สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูครับว่าแต่ละปุ่มเนี่ยมันมีหน้าที่ยังไงครับ2ปุ่มนี้มันจะเป็นของลำโพงซับวูฟเฟอร์นะครับปุ่มซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นปุ่ม Frequency EQ ของซับวูฟเฟอร์ครับเอาไว้ปรับความนุ่มความแข็งของตัวเบสนะแล้วก็ปุ่มนี้มันจะเป็นปุ่มซับวอลลุ่มครับเอาไว้ปรับความเบาความดังของตัวซับแล้วก็2ปุ่มนี้เขาจะเป็นของ IL Channel นะครับปุ่มนี้จะเอาไว้ปรับในส่วนของตัวเสียงแหลมปุ่มนี้จะเอาไว้ปรับในส่วนของตัวความดังของลำโพง IL Channel นะครับสังเกตได้ไหมครับว่าจะไม่มีปุ่มปรับเสียงเบสของ IL Channel แล้วนะเขาจะเปลี่ยนเป็นตัว Volume นะครับแล้วก็ปุ่มสุดท้ายเนี่ยจะเป็นปุ่ม Main Volume นะครับเอาไว้ปรับความเบาความดังของตัว Volume โดยรวมนะครับผมแล้วก็ปุ่มไอตัว Main Volume เนี่ยมันจะเป็นปุ่มที่สามารถกดลงไปได้นะครับผมถ้าหากเรากดครั้งเดียวที่เป็นกดคลิกครั้งเดียวเนี่ยมันจะเป็นการ Play Pause ครับถ้าหากกด2ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนเพลงนะครับผมถ้าหากคุณกดแช่ค้างไว้เนี่ยมันจะเป็นการปิดเครื่องครับแล้วก็ถ้าหากคุณปิดเครื่องอยู่เนี่ยกดครั้งหนึ่งมันจะเป็นการเปิดเครื่องนะครับอันนี้ก็คือโหมดฟังก์ชันของเขานะแล้วก็ข้างๆตัวปุ่มนะครับเขาจะมีไฟสถานะบลูทูธให้ด้วยนะครับเล็กๆเขาจะมีจุดเชื่อมต่อให้ด้วยนะเนี่ยเขาจะมาร์กไว้ว่าเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับเวลาคุณจะต่อไฟไปหน้าเพจคุณก็มาจัมป์เอาตรงนี้นะครับผมประมาณนี้เขาจะมีสกรีนให้ด้านล่างด้วยนะโอเคถัดมาเรามาดูในส่วนของตัว Back I/O Panel กันนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะโซนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นโซนการอินพุตสัญญาณนะครับไอตัวนี้มันจะเป็น3พินตัวนี้เป็น AUX 3.5 มิลตรงนี้เป็น USB Flash Drive เอาไว้เสียบ Flash Drive เล่นเพลงแล้วก็เอาไว้ต่อตัว DAC Mode กับพวกคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นเทอร์มินอลเอาไว้ต่อชุดลำโพงนะครับผมแล้วก็เอาไว้ต่อไฟเลี้ยงนะเดี๋ยวผมจะชี้บอกไว้แต่ละช่องคู่นี้เอาไว้ต่อช่องลำโพงด้านขวาคู่นี้เอาไว้ต่อช่องลำโพงด้านซ้ายคู่นี้เอาไว้ต่อช่องลำโพงซับไอ้ตัวคู่สุดท้ายเนี่ยเอาไว้ต่อช่องไฟเลี้ยงนะครับผมเอาไว้ต่อไฟเลี้ยงไอ้นี่ก็เอาไว้ต่อไฟเลี้ยงเหมือนกันครับเป็นแจ็ค DC 5.5 มิลนะซึ่งไอ้ตัวไฟเลี้ยงนะครับเวลาคุณใช้งานเนี่ยคุณต้องเลือกใช้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคุณจะเอาสายไฟเสียบเข้าตรงนี้คุณก็ใช้ฝั่งนี้คุณจะเอาแจ็ค DC เสียบเข้าตรงนี้คุณก็ต้องใช้ตรงนี้นะครับผมในส่วนของตัวไฟเลี้ยงที่เขารองรับเนี่ยเขาจะรองรับไฟเลี้ยงที่เป็น DC บวกลบตั้งแต่ย่าน 15-36 โวลต์นะแล้วก็ผมจะบอกวิธีการเชื่อมต่อตัวค่า Impedance ของลำโพงเข้ากับตัวไฟเลี้ยงนะครับว่าเราควรจะใช้ไฟเลี้ยงที่เท่าไหร่กับความต้านทานเท่าไหร่นะครับถ้าหากคุณเอาไปใช้งานไฟที่แรงดันสูงๆอย่าง 32-36 โวลต์เนี่ยผมแนะนำให้ต่อตัว RL 4 โอห์มขึ้นไปนะครับ 4-8 โอห์มแล้วก็ในส่วนของตัวซับเนี่ยก็ต่อ3 โอห์มขึ้นไปนะครับ4 โอห์มได้ยิ่งดีนะครับผม 4-8 โอห์มไปเลยนะคุณจะใช้ไฟเลี้ยงที่36 โวลต์ได้อย่างสบายใจนะครับหรือว่าต่ำกว่านั้นก็ไม่มีปัญหาครับผมลอง36 โวลต์ประจำไม่เคยไหม้นะครับแต่ถ้าหากคุณจะเอาไปลงค่าความต้านทานที่ต่ำกว่าผมบอกไปนะครับอย่าง RL เนี่ยคุณจะเอาไปใช้งาน 2-3 โอห์มนะแล้วก็ตัวซับเนี่ยคุณจะเอาไปใช้งาน2 โอห์มนะครับคุณต้องใช้ไฟเลี้ยงไม่เกิน21 โวลต์นะครับถ้าหากเกินเนี้ยมันจะทำให้ตัว IC ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า IC ตัวเนี้ยเขา recommend ว่าให้ใช้งานตัว L มากกว่า4 โอห์มขึ้นไปตัวซับมากกว่า3 โอห์มขึ้นไปนะครับถ้าหากคุณจะใช้ต่ำกว่าตัวสเปคโรงงานเนี่ยคุณต้องไปลดไฟเลี้ยงลงนะครับแล้วก็การใช้งานไฟเลี้ยงต่ำๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวกำลังขับมันน้อยลงไปตามนะครับผมอันนี้คุณต้องชั่งใจแล้วก็ตัดสินใจดูนะครับว่าคุณจะใช้งานแบบไหนเนาะประมาณนี้แหละในส่วนของตัวช่องต่อลำโพงแล้วก็ผมจะให้ดูในส่วนของตัวไฟเลี้ยงนะครับเขาจะย้ายไดโอดนะปกติไดโอดเขาจะอยู่ตรงนี้เขาจะย้ายมาโซนนี้นะครับผมเขาจะให้ไดโอดใหญ่มาอยู่4 ตัวนะ
แล้วก็จะมีไดโอดเล็กอยู่อันนึงปกติเขาจะให้ไดโอดใหญ่มาตรงนี้นะครับอันเนี้ยเขาจะย้ายมาตรงนี้ประมาณนี้ครับสำหรับตัว Back I/O Panel ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวภาคปีกันเลยนะครับปกติภาคปีเนี่ยถ้าเป็นแอมตัวอื่นผมจะให้ดูพวกออฟแอมใช่ไหมแต่ว่าแอมตัวเนี้ยไม่มีออฟแอมเลยสักตัวครับพวก IC ที่เป็น IC 8 ขาที่คุณเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่ออฟแอมนะครับ IC ตัวนี้ก็เป็น IC regulator ครับเอาไว้ลดแรงดัน IC ตัวนี้ก็เป็น IC ROM ครับเอาไว้เก็บพวกการเซตติ้งของตัวชิป DSP ครับอันดับแรกที่ผมจะให้ดูเนี่ยผมจะให้ดูในส่วนของตัวชิป DSP กันก่อนนะครับเนี่ยมันจะเป็นหัวใจหลักของแอมตัวนี้เลยนะเนื่องจากว่าปกติถ้าเป็นการปรับโทนเสียงผ่านพวกอนาล็อกนะครับเราต้องโยนให้ตัวออฟแอมใช่ไหมจัดการแต่ว่าไอตัวเนี้ยที่เป็นชิป DSP นะครับเขาจะเอาซอฟต์แวร์มาปรุงแต่งสัญญาณเสียงนะครับผมก็คือว่าเสียงที่ได้เนี่ยเราจะจัดการด้วยซอฟต์แวร์ที่อยู่ในชิป DSP ตัวนี้นะครับซึ่งชิป DSP ที่เขาให้มาเนี่ยเขาจะให้เบอร์ ADAU 1701นะครับซึ่งเบอร์นี้จะใช้อยู่กับแอมจิ๋วอย่างพวกวันดอมนะครับผมจะใช้เบอร์นี้เบอร์เดียวกันเลยเสียงที่ได้ก็โอเคอยู่ผมแอบไปลองมาแล้ว แล้วก็ถัดมาด้านล่างนะครับมันจะมีปุ่มให้อันนึงปุ่มเนี้ยมันจะเป็นปุ่มเอาไว้เปลี่ยนโหมดครับซึ่งโหมดเนี่ยเขาจะให้มาอยู่3โหมดนะครับที่เราต้องใช้งานของแอมจิ๋วตัวนี้ครับโหมดแรกเนี่ยมันจะชื่อว่าบอร์ดนะครับไอตัวโหมดบอร์ดเนี่ยมันจะเป็นโหมดเอาไว้สำหรับกดเพื่อปรับไอตัวปุ่ม5ปุ่มด้านหน้านะครับผมไอตัวปุ่ม Frequency EQ ปุ่ม Volume Sub ปุ่มไอตัวแหลม RL ปุ่มไอตัวความดัง IL แล้วก็ปุ่มเมนนะครับคือว่าถ้าหากเรากดตัวโหมดบอร์ดเนี่ยเราจะใช้งาน5ปุ่มตัวนี้ได้อย่างไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าคุณจะใช้งานคู่กับไอตัว EQ ในแอปไม่ได้นะครับผมแล้วก็คุณไม่สามารถปรับพวกจุดตัดในแอปได้ด้วยนะคุณจะใช้งานเหมือนพวกแอมจิ๋วทั่วไปนะครับผมปรับแค่5ปุ่มด้านหน้าแค่นั้นแหละแล้วก็ถ้าหากคุณกดครั้งหนึ่งมันก็จะสลับไปเป็นโหมด EQ นะครับซึ่งโหมด EQ เนี่ยคุณจะใช้งานในตัว4ปุ่มตรงนี้ไม่ได้นะคุณจะใช้งานได้แค่ปุ่ม Main Volume นะครับแล้วเวลาคุณจะปรับ EQ เนี่ยคุณต้องไปปรับในส่วนของตัวแอปเอานะครับผมเขาจะมีตัวปรับเหมือนคล้ายๆกับการปรับ Equalizer ในแอปปกติแล้วครับผมเอาไว้ยกย่านนั้นๆขึ้นไปเนาะคุณก็ไปลองปรับเอาดูก็แล้วกันนะครับแล้วก็พอคุณกดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะสลับมาโหมดที่ชื่อว่าฟิลเตอร์นะครับซึ่งโหมดฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับคุณก็ไม่สามารถใช้งานในตัว4ปุ่มตรงนี้ได้เหมือนในตัวโหมด EQ นะครับคุณใช้งานได้แค่ตัว Main Volume นะครับซึ่งในตัวโหมดฟิลเตอร์เนี่ยเขาจะมีให้ปรับตัวเกณฑ์ของ IL Channel เกณฑ์ของซับแล้วก็ในส่วนของตัวจุดตัด IL Channel จุดตัดซับนะครับคุณสามารถเลือกได้นะครับว่า IL Channel เนี่ยคุณจะเอาเบสออกเยอะไหมคุณจะเอากลางออกเยอะไหมคุณจะเอาสูงถอยลงมาไหมนะครับคุณสามารถปรับได้หมดเลยถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะปรับได้ตั้งแต่20ถึง 20,000 เฮิรตซ์เลยนะครับสำหรับตัว IL Channel นะแล้วก็ในส่วนของตัวซับเนี่ยคุณสามารถปรับได้นะครับว่าคุณจะเอาซับต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่นะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะปรับได้ตั้งแต่20ถึง200เฮิรตซ์เลยนะคุณก็ไปลองปรับจูนดูกันแล้วกันนะครับแต่ว่าไอตัวโหมดฟิลเตอร์เนี่ยคุณไม่สามารถใช้ร่วมกับพวก EQ ต่างๆได้นะครับผมคือคุณไม่สามารถปรับปุ่มตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็คุณไม่สามารถปรับไอตัว EQ ในแอปได้ด้วยนะคุณปรับได้แค่ตัวความดัง IL ความดังซับแล้วก็ไอตัวจุดตัดแค่นั้นแหละครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายเนาะผมคิดว่ามันน่าจะรวมได้นะครับตัวโหมดฟิลเตอร์เนี่ยเอาไปยัดอยู่ในส่วนของตัวบอร์ดแล้วก็ EQ เลยนะแบบนี้มันจะสะดวกกว่านะครับอันนี้ก็น่าเสียดายครับอีกอย่างนะครับในส่วนของการปรับโหมดเนี่ยเวลาปรับโหมดเขาจะมีไฟ LED สถานะให้ดูด้วยนะครับผมเนี่ยตัวขาวๆเนี่ยที่อยู่ตรงตัวบอร์ด EQ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์นะครับแล้วเวลาคุณกดเปลี่ยนโหมดเนี่ยสถานะในตัวแอปเนี่ยเขาก็จะขยับไปด้วยนะครับผมก็คือว่าตัวบอร์ดกับตัวแอปเนี่ยเขาจะซิงก์กันตลอดเวลานะครับถ้าหากคุณต่อแอปกับตัวแอมจิ๋วตัวนี้อยู่นะครับแล้วก็ที่ผมจะให้ดูถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวช่องตรงนี้ช่องตรงนี้นะครับมันจะมีอยู่1 2 3 4 5 6พินนะครับผมซึ่งในเว็บที่ผมดูมาเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับว่ามันเป็นช่องอะไรแต่ผมเดาว่ามันเป็นช่องเอาไว้ต่อไอตัวโมดูลคอนโทรลเลอร์นะครับเพื่อปรับ
พารามิเตอร์ผ่านคอมนะครับผมอย่างตัวของ Wandom เนี่ยมันจะมีช่องตรงนี้เหมือนกันครับแล้วเขาจะมีตัวแผงวงจรให้ซื้อแยกนะครับมันจะเป็นโมดูลที่เอาไว้แบบว่าต่อจากคอมพิวเตอร์มาเข้าโมดูลคอนโทรลเลอร์ตัวนั้นก่อนนะครับแล้วเอาไอ้ตัวสายจากคอนโทรลเลอร์ตัวนั้นเนี่ยมาเสียบตรงนี้นะครับแล้วเราจะสามารถปรับไอ้ตัวพารามิเตอร์ผ่านคอมพิวเตอร์ได้นะครับผมซึ่งการปรับเนี่ยเราไม่สามารถเสียบ USB ตรงนี้ได้นะผมไปลองมาแล้วครับเราต้องเสียบผ่านในตัวช่องตรงนี้อย่างเดียวนะแต่ทางวูชิตอนนี้เขายังไม่ได้ออกไอ้ตัวคอนโทรลเลอร์ตัวนั้นมานะครับน่าจะรออีกสักพักมั้งหรือว่าอาจจะใช้ร่วมกับของทาง Wandom ได้นะอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่มีอยู่กับตัวเลยนะครับผมถ้ามีเดี๋ยวผมจะเสียบลองให้ดูอยู่นะแล้วก็ไอ้2ช่องแล้วก็ไอ้2พินตรงนี้นะครับมันจะเป็นช่องเอาไว้ต่อไฟเลี้ยงพัดลมเฉยๆครับผมถอดออกไปกับซิงค์ละส่วน3พินตรงนี้นะครับมันจะเป็นช่องเอาไว้ต่อตัวซับเอานะครับผมเนี่ยมันจะเป็นซับเอาครับมันจะเป็นซับบวกกาวแล้วก็ซับลบนะครับวิธีการใช้งานนะครับถ้าหากคุณอยากได้แอมป์ตัวอื่นเอามาขับซับวูฟเฟอร์ช่วยนะครับผมคุณสามารถหาแอมป์ 2.0 แบบนี้อย่างตัว ZK1602 หรือว่า ZK3002 นะครับแล้วเอามาเสียบเข้าช่อง3พินแล้วก็เสียบตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยถ้าหากคุณไม่พอใจซับที่มากับเครื่องคุณก็ไปหาไอตัวแอมป์ขับซับที่มันกำลังเยอะๆนะครับ600 วัตต์อะไรอย่างเงี้ยเอามาแทนตัวนี้ก็ได้นะเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาให้มาแค่220 วัตต์ครับคุณก็สามารถต่อ3พินออกไปแอมป์ขับซับได้เลยนะครับผมง่ายได้ครับไม่ยากประมาณนี้ครับสำหรับในส่วนของตัวภาคปีต่อมาผมจะให้ดูในส่วนของตัวส่วนประกอบต่างๆนะครับผมที่อยู่บนตัวบอร์ดนะเริ่มต้นที่ตัวคาปาก่อนนะครับคาปาภาคสำรองไฟเขาก็จะให้มาอยู่ข้างละ3ตัวครับขนาดเท่ากันเลยโดยขนาดที่เขาให้มานะครับเขาจะให้มาอยู่ที่ 1,000 ไมโครฟาราด 63 โวลต์โดยยี่ห้อที่เขาให้มาก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะครับก็คือว่าขนาดของคาปาเนี่ยเขาจะขนานกันมานะก็คือว่ามันจะตกข้างละ 3,000 นะครับผมถ้าใครไม่ชอบก็ไปถอดเปลี่ยนได้นะหรือว่าซื้อตัวใหม่มาบัตรกีเข้าด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้แล้วแต่สะดวกเลยแล้วก็ถัดมาที่ผมจะให้ดูเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวชิป8ขาตรงนี้นะครับผมอันนี้เนี่ยมันจะเป็นชิปลอมนะครับชิปลอมมีหน้าที่เป็นสตอเรจเอาไว้เก็บค่าพรีเซตต่างๆของเครื่องนะครับผมหรือว่าค่าเซตติ้งของเครื่องที่เราปรับจูนไปนะเวลาเราปิดเปิดเครื่องเนี่ยค่าต่างๆมันจะไม่หายนะครับพวกค่า EQ ที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยแล้วก็พวกค่าความดังค่าเกณฑ์ต่างๆนะครับมันจะไม่หายไปนะมันจะถูกเก็บในตัวไฟล์ลอมตรงนี้แหละครับผมแล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของตัว IC 8 ขาตรงนี้ครับไอตัวนี้มันจะเป็น IC regulator นะครับเอาไว้ลดแรงดันเพื่อจ่ายให้ตัวชิปพวกนี้นะครับผมที่อยู่ในส่วนของตัวภาคปีประมาณนี้แล้วก็ผมจะให้ดูในส่วนของ IC MOSFET ตัวนี้นะครับผมไอตัวเนี้ยมันจะเป็น MOSFET เอาไว้ลดแรงดันไฟครับน่าจะเอาไว้ลดให้ตัว USB นะครับผมที่เป็น USB Flash Drive เนี่ยน่าจะลดไป5 โวลต์นะถ้าเดาไม่ผิดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวภาคกองไฟนะเขาก็จะให้ขดลวดตัว L มาเหมือนพวก ZK-AS21P เลยนะครับก็เป็นขดลวดแบบนี้ดูดีใช้ได้ครับแต่ว่าในส่วนของตัวคาปาเขาจะลดขนาดลงนะครับก็จะมีขนาดตามนี้เลยโอเคแล้วก็ด้านล่างบอร์ดนะครับก็เรียบๆนะครับผมเพราะว่าอุปกรณ์ส่วนมากเนี่ยมันจะไปอยู่ด้านหน้าครับมันจะเป็นแบบ SMD ซะหมดเลยเขาก็จะมีสกรีนโหมดให้ดูนะครับว่ามันทำงานยังไง Audio Input ก็จะวิ่งเข้ามาเพื่อปรับในส่วนของตัวโหมดกันก่อนนะครับซึ่งโหมดนี้เขาจะอยู่ในชิป DSP นะครับผมเขาจะมีโหมดบอร์ดโหมด EQ โหมดฟิลเตอร์เราต้องเลือกสลับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่สามารถใช้งานพร้อมกันได้นะอันนี้น่าเสียดายมากนะครับน่าจะทำมาเหลือ2โหมดเอาฟิลเตอร์เนี่ยไปรวมกับตัวบอร์ดหรือว่า EQ ไปเลยนะประมาณนี้แล้วก็มีจุดเชื่อมต่อพัดลมด้านล่างนะครับพัดลมเป็นไฟ12 โวลต์นะโอเคสำหรับส่วนประกอบก็มีแค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวผมจะไปต่อเซตลำโพงแล้วจะไปเปิดไอตัวแอป Wuxi Audio App ให้ดูนะครับว่าเวลาเราปรับจูนพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยมันมีพารามิเตอร์อะไรยังไงให้ปรับกันบ้างครับไปดูกันเลยโอ
โอเคครับเรามาดูในส่วนของการปรับจูนพารามิเตอร์ของชิป DSP บนมือถือกันนะครับซึ่งผมจะใช้งานผ่านตัวแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Wuxi Audio App ครับซึ่ง Wuxi Audio App เนี่ยเขาจะเป็นแอปพลิเคชัน Official ของทางแบรนด์ Wuxi เองนะครับไม่ใช่แอป Third Party ที่ทางบริษัทอื่นทำขึ้นมานะถ้าหากคุณจะใช้งานคุณต้องไปดาวน์โหลดมาติดตั้งบนมือถือคุณก่อนนะครับในกรณีที่คุณใช้งานผ่านตัว iOS เนี่ยคุณต้องเข้าไปใน App Store แล้วพิมพ์หาคำว่า Wuxi Audio ครับมันจะมีหน้าตาไอคอนแบบนี้นะเนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลยให้คุณทำการติดตั้งแล้วเข้าไปอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมซึ่งเวอร์ชันที่ผมเทสอยู่ตอนนี้มันจะเป็นเวอร์ชัน 1.09 ครับเนี่ยอันนี้จะเป็นเวอร์ชันตอนที่เปิดตัว ZKDS ออกมานะครับให้อัปเกรดเป็นเวอร์ชันล่าสุดกันก่อนนะแล้วก็ถ้าหากคุณใช้งาน Android นะครับมันจะมีวิธีการที่ยุ่งยากนิดนึงครับเนื่องจากว่าบน Android เนี่ยแอปเขาไม่ได้ใส่ในตัว Google Play Store นะครับคุณต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ APK มาติดตั้งกันเอาเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะซึ่งวิธีการติดตั้งของ Android มันจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าคุณต้องไปเปลี่ยนภาษาเครื่องเป็นภาษาจีนแบบประยุกต์หรือดั้งเดิมก็ได้ครับก่อนที่จะติดตั้งไฟล์ APK นะแล้วคุณเปลี่ยนภาษาเสร็จเนี่ยให้คุณทำการติดตั้งแอปพลิเคชันให้เสร็จสิ้นแล้วอัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเวอร์ชันล่าสุดของตัว Android มันจะเป็นเวอร์ชัน1.08 นะตอนนี้นะที่ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับพอคุณอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยคุณก็ทำการเปลี่ยนภาษากับเป็นภาษาไทยหรือว่าเป็นภาษาที่คุณใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วค่อยเปิดแอปขึ้นมานะเนื่องจากว่าถ้าหากคุณไม่ได้เปลี่ยนภาษาก่อนติดตั้งเนี่ยตัวแอปมันจะเปิดไม่ได้นะครับอันนี้มันจะติดตั้งยากนิดนึงนะของ Android นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการสอนวิธีการติดตั้งไปเรียบร้อยครับถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัววิธีการติดตั้งในคลิปนั้นได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานแอปพลิเคชัน Wuxi Audio App ในการปรับจูนพารามิเตอร์ต่างๆกันเลยครับเริ่มต้นสำหรับวิธีการใช้งาน Wuxi Audio App ครับคุณต้องไปเชื่อมต่อตัวบลูทูธกันก่อนนะครับซึ่งบลูทูธเขาจะมีให้2ชื่อครับเขาจะชื่อว่า ZK-DAS 2 อันเลยนะถ้าหากคุณใช้งาน iOS เนี่ยเขาจะไม่มีไอคอนขึ้นให้ดูนะครับแต่ว่าถ้าหากคุณใช้งานพวก Android หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาจะมีไอคอนให้ดูนะครับผมมันจะมี2ไอคอนนะถ้าหากเป็นไอคอนที่เป็นรูปหูฟังนะครับแสดงว่าบลูทูธอันนั้นเนี่ยเอาไว้ต่อฟังเพลงอย่างเดียวนะครับจะต่อแอปพลิเคชัน Wuxi Audio App ไม่ได้นะถ้าหากไอตัวไอคอนนะครับผมเป็นรูปตัวอักษรบลูทูธเนี่ยที่เป็นตัว B นะครับอันนั้นเนี่ยแสดงว่าเอาไว้ต่อไอตัว Wuxi Audio App อย่างเดียวนะครับจะต่อฟังเพลงไม่ได้นะอันนี้คุณก็ต้องต่อให้ถูกนะครับถ้าหากคุณจะต่อฟังเพลงเนี่ยคุณก็ต่อผ่านเมนูบลูทูธของไอตัวมือถือนั้นๆหรือว่าคอมพิวเตอร์นั้นๆได้เลยนะแต่ว่าถ้าหากคุณจะต่อบลูทูธสำหรับไอตัว Wuxi Audio App นะครับคุณต้องมาต่อในแอปของเขาเองนะเนี่ยคุณต้องมาแอด device เอาเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมแอดไว้เรียบร้อยนะซึ่งคุณไม่จำเป็นต้องใช้งานฟังเพลงแล้วก็ปรับจูนเครื่องเดียวกันนะครับคุณจะฟังเพลงเครื่องนึงเอาไว้ปรับจูนเครื่องนึงอันนี้ก็ได้นะเราสามารถต่อได้2เครื่องนะครับคุณไม่จำเป็นต้องว่าต่อเครื่องนี้ฟังเพลงแล้วก็ต่อเครื่องนี้ปรับจูนนะครับอันนี้เราสามารถต่อได้หลายเครื่องนะพอคุณเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วนะครับคุณก็จะได้หน้าต่างเหมือนผมเลยนะซึ่งเขาจะอยู่หน้าโฮมตรงนี้นะครับผมอันนี้มันจะเป็นหน้าแรกนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปแต่ละส่วนว่าแต่ละส่วนเนี่ยมีหน้าที่การทำงานอย่างไรครับเดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ด้านบนกันก่อนเนาะไอหน้าต่างด้านบนเนี่ยจะเอาไว้โชว์พวกชื่อเพลงนะครับเอาไว้ปรับไอตัวไทม์ไลน์เพลงเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเพลงไปหน้าถอยหลังเพย์พอดปรับโหมดได้นะครับแล้วเขาจะโชว์ไฟล์เพลงด้วยนะเนี่ยซึ่งคุณสามารถเล่นไฟล์เพลงในเครื่องของคุณได้นะครับไอตัว local นี้ก็คือไฟล์เพลงที่อยู่ในมือถือของคุณนะครับผมประมาณนี้ครับแล้วมันสามารถโชว์ไอตัวไฟล์เพลงในแฟลชไดรฟ์ก็ได้เช่นกันนะครับมันจะอยู่เมนูด้านล่างเดี๋ยวผมจะอธิบายไปแต่ละส่วนครับหน้าต่างด้านล่างถัดมานะครับจะเป็นหน้าต่างสำหรับการปรับวอลลุ่มครับจะมีเมนวอลลุ่มแล้วก็ตัว Left Channel Balance Right Channel Balance นะครับในส่วนของตัวเมนวอลลุ่มคุณสามารถลากขึ้นลากลงได้เลยนะแต่ว่าไม่มีเปอร์เซ็นต์บอกนะครับหรือว่าคุณอยากปรับเปลี่ยนเมนวอลลุ่มผ่านตัวปุ่มตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับผมปุ่มขวาสุดเนี่ยเวลาคุณปรับมันก็จะแสดงในตัวแอปด้วยนะคุณสามารถขึ้นลงยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าปุ่มตัวเมนวอลลุ่มมันจะเป็นแบบว่า360องศาไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับแต่ว่าเวลาปรับคุณต้องระวังนิดนึงนะครับไอตัวไม่มีจุดสิ้นสุดแบบเนี้ยบางทีคุณนึกว่า
ปรับต่ำสุดเนี่ยมันไม่มีเสียงนะครับแต่ว่าบางทีมันอาจจะแบบว่าเราปรับไว้สูงสุดอย่างนี้ก็มีนะครับผมเปิดมาทีสะดุ้งเลยนะแล้วก็ตัวด้านล่างเขาจะเป็นตัวLeft Channel Balance Right Channel Balance นะครับเอาไว้ปรับความดังของตัวช่องลำโพงซ้ายหรือว่าช่องลำโพงขวาให้มันดังกว่ากันนะในกรณีที่คุณอยากให้ตัวช่องลำโพงซ้ายมันดังกว่าช่องลำโพงขวาให้คุณเลื่อนขึ้นนะครับมันจะสุดได้ที่2 เดซิเบลนะต่ำสุดได้ที่-2 เดซิเบลครับช่องลำโพงขวาก็เหมือนกันนะครับผมต่ำสุด-2 สูงสุด2นะครับเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูกันแล้วกันเผื่อใครยังไม่เห็นภาพเนาะเดี๋ยวจะเปิดเพลงเทสให้ดูเลยครับอันนี้ปรับตัวเมนวอลลุ่มนะการปรับก็ค่อนข้างที่จะเรียลไทม์ดีนะครับปรับปุ๊บมาปั๊บเลยเดี๋ยวจะปรับบาลานซ์ให้ฟังนะมันก็จะได้ยินเสียงลำโพงซ้ายกับลำโพงขวาดังไม่เท่ากันนะครับในกรณีที่คุณปรับความดังขึ้นลงนะครับอันนี้ก็ต้องไปลองปรับจูนกันดูกันแล้วกันนะครับถัดมาดูในส่วนของหน้าต่างด้านล่างเลยนะครับมันจะเป็นหน้าต่างสำหรับการเปลี่ยนโหมดนะเขาจะมีให้3โหมดครับมีโหมดบอร์ด EQ แล้วก็ตัวฟิลเตอร์ครับเหมือนตัวที่อยู่บนบอร์ดเลยนะครับผมมี3โหมดเหมือนกันเด้ๆเลยแล้วเวลาคุณกดเปลี่ยนโหมดไม่ว่าจะกดเปลี่ยนโหมดบนตัวแอปหรือว่าตัวบอร์ดนะครับสถานะเขาจะซิงก์กันด้วยเขาจะเปลี่ยนไปด้วยนะเดี๋ยวผมจะกดบนตัวบอร์ดให้ดูนะครับขยับไปเป็น EQ ขยับไปเป็นฟิลเตอร์ขยับมาเป็นบอร์ดขยับมาเป็น EQ เขาก็จะสลับกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วเวลาที่ผมกดบนตัวแอปเนี่ยไฟตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่นกันครับก็คือว่ามันจะซิงก์กันนั่นแหละครับผมเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวโหมดบอร์ดนะครับโหมดบอร์ดเนี่ยเราสามารถปรับตัววอลลุ่มตรงนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเราสามารถใช้งานวอลลุ่มตรงนี้ได้ทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นตัว frequency EQ วอลลุ่ม subwoofer ตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ IL channel แล้วก็ตัว main volume นะครับเราสามารถปรับตรงนี้ได้ทุกตัวเลยนะครับผมแต่ว่าโหมด EQ แล้วก็ตัวโหมด filter เนี่ยเราไม่สามารถใช้งานใน4ปุ่มตรงนี้ได้นะครับเขาจะไปใช้งาน EQ ที่อยู่บนตัวแอปอย่างเดียวเลยนะเราใช้งานได้แค่ main volume อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตัวโหมด EQ ให้ดูครับโหมด EQ เนี่ยหน้าต่างเขาจะมีแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะไล่จากบนลงล่างนะครับไอตัวบนเนี่ยเขาสามารถปรับความดังของตัวสเตอริโอนะครับผมสเตอริโอก็คือไอตัวช่องลำโพง RL นะส่วนซับวูฟเฟอร์ก็ตัวซับวูฟเฟอร์นั่นแหละครับผมในกรณีที่เราอยากให้ตัว IL channel มันดังกว่าซับวูฟเฟอร์เราก็แค่ลดไอตัวซับวูฟเฟอร์ลงนะครับแล้วก็ในกรณีที่เราอยากให้ตัวซับวูฟเฟอร์มันดังกว่า RL ก็ให้ทำการลดไอตัวสเตอริโอวอลลุ่มลงแบบนี้นะครับผมวิธีการใช้งานนะส่วนในหน้าจอตรงนี้นะครับผมจะเป็นหน้าจอการปรับ EQ ครับไอตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวอย่างกราฟนะครับผมไอด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นปุ่มปรับ EQ ครับปุ่มไอตัวยกย่านนะเขาก็จะยกย่านได้ตั้งแต่ย่าน32 64 125 250 500 1K 2K 4K 8K 16K นะครับผมมันจะเป็นความถี่นะย่านความถี่แล้วก็เขาสามารถปรับได้สูงสุดบวก12เดซิเบลต่ำสุดก็ลบ12เดซิเบลนะครับเวลาเราปรับเนี่ยมันจะมีกราฟตรงนี้โชว์นะเนี่ยแสดงเรียลไทม์ดีนะครับแต่ว่าเวลาเราปรับเยอะๆเนี่ยตัวยอดภูเขามันจะทะลุขึ้นไปนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลาเราปรับสุดคู่กันนะครับแล้วเราไม่สามารถซูมตัวกราฟได้นะเขาจะฟิกมาเลยนะครับน่าจะยังใหม่อยู่นะเขาก็เลยทำแอปยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวรอเวอร์ชันหลังๆนะเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงแล้วก็จะปรับไอตัว EQ ให้ดูนะครับว่ามันจะเรียลไทม์ไหม
the things and back to me you'd crawl. Puppeteer your love the strings, but it's not love at all. My ego's still providing. I'm not the one who's driving, but I can't find the brakes. Yeah, the girl. ประมาณนี้ครับสำหรับการปรับ EQ ก็ค่อนข้างที่จะเรียลไทม์ดีนะครับผมแต่ว่าน่าเสียดายเนี่ยเขาไม่มีพรีเซตให้นะเขาน่าจะมีพรีเซตพวกพรีเซตเสียงป๊อปคลาสสิกเสียงล็อกนะครับผมแล้วก็โหมดถัดมานะครับจะเป็นโหมดฟิลเตอร์นะครับซึ่งโหมดฟิลเตอร์เนี่ยเราสามารถปรับได้ต่างๆนานาตามนี้นะครับเดี๋ยวจะเริ่มที่ด้านบนเลยด้านบนเนี่ยเอาไว้ปรับตัวเกณฑ์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวสเตอริโอเกณฑ์แล้วก็ตัวซับวูฟเฟอร์เกณฑ์นะครับก็คือความดังนะครับผมคล้ายๆกับไอตัวหน้าเมื่อกี้แหละครับผมปรับความดังของ RL ปรับความดังของซับนะครับคุณสามารถเพิ่มเกณฑ์ขึ้นลงได้นะปกติเขาจะปรับมาให้เท่ากันที่10 ดซิเบลนะครับคุณสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ต่ำสุดก็0 เดซิเบลสูงสุดก็14 เดซิเบลนะครับตัวซับก็เหมือนกันสูงสุด14ต่ำสุด0แต่ค่า default ที่เขาให้มาเนี่ยเป็น10 เดซิเบลนะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราสามารถตัดความถี่ได้นะครับเลือกความถี่ว่าจะให้ตัวความถี่เท่าไหร่ออกช่องลำโพงซ้ายขวาจะให้ความถี่เท่าไหร่ออกตัวซับวูฟเฟอร์นะครับลำโพงซ้ายขวาเนี่ยเราสามารถปรับตั้งแต่20ถึง20,000 เฮิรตซ์ได้เลยนะครับผมเยอะมากถ้าใครไม่ชอบเสียงเบสออก IL เนี่ยคุณก็ไปตัดย่านตรงนี้ขึ้นนะครับด้านล่าง default เขาจะเซตมาอยู่ที่20 เฮิรตซ์นะคุณก็ไปตัดเอาสัก200 เฮิรตซ์ขึ้นไปได้นะครับถ้าคุณไม่ชอบเสียงเบสออก IL ประมาณนี้ครับดีมากผมชอบมากส่วนตัวซับเนี่ยต่ำสุด20นะครับสูงสุด200 เฮิรตซ์แล้วก็คุณสามารถปรับ20 เฮิรตซ์ก็ยังได้แหละ20 เฮิรตซ์ค่าเดียวอยากได้กี่เฮิรตซ์ก็เลือกเอาเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงแล้วก็ปรับให้ดูนะ ในส่วนของการใช้งานโหมดก็มีประมาณนี้ครับข้างๆไอตัวปุ่มเปลี่ยนโหมดก็จะมีปุ่ม Setting ให้นะครับซึ่งปุ่ม Setting เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อบลูทูธได้เซตรหัสพินเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับในกรณีที่คุณไม่อยากให้คนอื่นมาเชื่อมต่อบลูทูธคุณก็ใส่รหัสได้นะอันนี้เป็นสถานะนะครับผมว่า Verify เชื่อมต่อเรียบร้อยในส่วนของตัวเสียงพร้อมวอลลุ่มน่าจะหมายถึงเสียงพวกการกดต่างๆนะครับผมส่วนนี้ก็เปิดปิดพร้อมบัตทอมครับอันนี้ก็เปิดปิดในตัวพินตรงนี้นะครับผมส่วนในตรงนี้เช็คซองอันนี้ไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรหมายถึงเสียงเวลาเราเขย่าเปลี่ยนเพลงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเช่นกันนะครับไม่เคยใช้งานเลยนะส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นการปรับเปลี่ยนโหมด Input นะครับเขาสามารถปรับเปลี่ยนในตัวโหมด USB ได้ AUX ได้ USB Flash Drive ได้แล้วก็ตัว Sound Card ที่เราเชื่อมต่อคอมได้เช่นกันนะครับผมส่วนด้านล่างเนี่ยจะเป็นโหมดมัลติมีเดียครับอันเนี้ยมันจะเป็นโหมดการเปิดตัวเพลงกล่อมนอนนะครับผมเนี่ยมันจะมีหลายเสียงนะอันนี้เป็นเสียงนกทำไมมันเลื่อนยากจังคุณสามารถมิกได้นะคุณสามารถเปิดหลายเสียงพร้อมกันก็ได้นะครับมันเป็นเหมือนว่าเสียงธรรมชาติเนี่ยแล้วอันนี้มันจะเป็นไฟล์เพลงที่อยู่ในเครื่องนะครับผมถ้าหากคุณจะเปิดเพลงผ่านในตัวแอปตรงนี้ก็ได้เช่นกันหรือว่าคุณอยากดูไฟล์เพลงในแฟลชไดรฟ์คุณก็กดตรงนี้
ก็ได้เช่นกันนะมันจะโชว์ไฟล์เพลงที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ตอนที่คุณมาเชื่อมต่อได้เลยนะครับผมวิธีการใช้งานในตัว Vushi Audio App ก็มีประมาณนี้ครับโอเคครับเรามาดูในส่วนของตัว Setting ที่ผมใช้ในการเทสเสียงเพลงกันเลยนะครับผมจะใช้เป็นตัวระบบลำโพงแบบ 2.1 Channel นะตู้ลำโพงซ้ายขวาจะเป็นตู้2ทางทรงสูงนะครับตัวดอกด้านบนจะเป็นดอกวูฟเฟอร์กลางต่ำขนาด 6.5 นิ้วจากทางแบรนด์กิฟครับโดยจะมีค่ามิดแดนอยู่ที่8โวลต์นะส่วนดอกล่างเนี่ยจะเป็นดอกทวิตเตอร์แบบริบบอนจากทางแบรนด์ Pad Audio ครับมีค่ามิดแดนอยู่ที่8โวลต์เช่นกันโดย2ดอกเนี่ยผมจะเอามาขนานกันนะครับแต่ว่าดอกล่างผมจะต่อผ่านคาปาซึ่งเราจะนับค่าความต้านทานแค่ดอกบนครับก็คือว่าตู้ลำโพงซ้ายขวาเนี่ยตกตู้ละ8โอห์มนะส่วนตู้ตรงกลางนะครับจะเป็นตู้ลำโพงซับวูฟเฟอร์สูตรแบรนด์พาร์ทลมหน้าดอกครับของทางร้านพี่แบงค์ BJ Sound มีชื่อสูตรว่าสูตรน้ำเต้นนะครับก็คือว่าน้ำในขวดที่ผมวางไว้หน้าพอร์ตเนี่ยมันจะเต้นตามจังหวะเสียงเพลงครับซึ่งถ้าใครสนใจตู้สูตรนี้ก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้ครับผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วส่วนดอกด้านในเนี่ยจะเป็นดอกซับขนาด 6.5 นิ้วจากทางแบรนด์ Platinum X นะครับผมซึ่งเป็นดอกแม่เหล็ก2ชั้นนะถ้าใครสนใจก็ไปดูในส่วนของตัวคลิปรีวิวเต็มๆได้ครับผมรีวิวไปเรียบร้อยแล้วโดยดอกเนี้ยเขาจะเป็นไว้คู่ครับข้างละ4โอห์มแต่ว่าผมต่อไว้เดียวนะครับเนื่องจากว่าIC ตระกูล 7498E เนี่ยเขาต้องใช้งานที่3โอห์มขึ้นไปครับผมก็เลยเลือกที่4โอห์มเพราะว่ามันเป็นค่าความต้านทานที่ต่ำที่สุดเนาะในส่วนของตัวแหล่งจ่ายไฟนะครับผมจะใช้เป็นตัวแหล่งจ่ายไฟจากทาง HP ครับจ่ายไฟ12โวลต์สูงสุด100แอมป์หรือว่า 1,200 วัตต์นะครับแล้วก็ผมจะเอามาผ่านตัวสเต็ปอัพครับของทาง Vushi รุ่น PW 500นะจ่ายได้สูงสุด500วัตต์ครับผมก็จะเพิ่มแรงดันไฟนะครับจาก12โวลต์ของสวิตชิ่งเป็น36โวลต์นะเอาแบบว่าเต็มสเปคเต็มสูบกันเลยครับนี่คือตัวแอมป์จิ๋วนะในส่วนของตัวpreset แอมป์จิ๋วนะครับผมจะปรับไว้แบบนี้นะเดี๋ยวจับให้ดูก่อนดูยากนิดนึงนะครับ frequency EQ ของ subwoofer นะครับตรงนี้ผมก็จะตั้งไว้ประมาณสัก2นาฬิกาวอลลุ่มของ subwoofer ผมก็ตั้งไว้ประมาณสัก3นาฬิกาส่วนตัวเสียงแหลมแล้วก็เสียงเบสของ IL Channel ผมตั้งไว้ที่1นาฬิกานะครับในส่วนของตัว Volume Main เนี่ยเดี๋ยวไปดูกับแอปครับเนื่องจากว่าปุ่มตรงนี้มันไม่ตรงกับแอปนะครับในส่วนของตัวโหมดที่ผมใช้นะครับผมจะใช้เป็นตัวโหมดบอร์ดนะครับผมก็คือว่าใช้งานตัว preset ของปุ่มแอมจิ๋วตัวนี้เลยนะผมจะไม่ได้ใช้โหมดฟิลเตอร์หรือว่าโหมด EQ นะครับในส่วนของตัวแอปผมจะตั้งค่าแบบนี้นะผมจะปรับเมนวอลลุ่มราวๆสักประมาณ 80% เลยนะครับในส่วนของตัว Left Right ที่เป็น Channel Balance เนี่ยผมก็ไม่ได้เปิดอะไรไว้นะตั้งไว้0 dB ครับก็คือว่าให้มันบาลานซ์ไปเลยในส่วนของตัวโหมดเนี่ยผมใช้เป็นตัวโหมดบอร์ดครับก็คือเราจะยึดไอตัวค่า EQ ตาม preset ที่เป็นปุ่ม Volume VR บนตัวบอร์ดนะครับแล้วก็จะยิงสัญญาณผ่านตัวบลูทูธครับผมประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอตรงนี้นะครับผมจะมีหน้าจอให้ดูความถี่แล้วก็ความดังที่เป็นเดซิเบลนะซึ่งแอปตัวนี้จะชื่อว่า Audio Spectrum Analyzer Pro นะครับถ้าใครสนใจก็ไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้ครับมันเป็นแอปที่ดีมากแล้วที่สำคัญคือมันฟรีครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการเทสเสียงกันเลยครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยจะเด็ดขนาดไหน We are not responsible for causing any ear damage. Yayalagin ka sa mga bagong remix ni DJ Christian Naive. Battle mode activated. Hinayang! Berlian papi, berlian! DJ Christian Naive.
activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, berlian papi, berlian. DJ Christian Naive. Basta Naive, the best. Battle mode activated. We are not responsible for causing any hair damage. Hinayang, berlian papi, berlian. DJ Lovely. Mustard. DJ Tava. Mix. DJ Car. Remix.
Okay, nice. DJ Elmer Remix. Okay, nice. Okay, nice. DJ Elmer Remix.
secrets go, 'cause I've forgotten mine. They've slipped out of my control, and you know where they hide. Your love's a little heavy, you're touching me already, and it's working up my nerves. You should probably forget me, 'cause I'm terrified you'll get me when I'm at my worst. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. So pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. And when it's all said and done, you just gotta run. I could whisper sweeter things, and back to me you'd crawl. Puppeteer your love for strings, but it's not love at all. My ego's still providing, I'm not the one who's driving, but I can't find the brakes. Yeah, girl, there's no denying that even though I'm trying, I'm your next mistake. I'm falling deep. You should take me at my word. It's not too late to let you know that you're in love with a ghost. Pack up your bags and run. Once you see the truth, you'll be over it. And when it's all said and done, you know you gotta, you know you gotta, you know you gotta run. Just gotta run. Just gotta run. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who hit my cars and watch me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Shh. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Shh.
then hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is the one-way gate to hell. I wanna taste consumption. Be faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Be carefree lately, yeah. Just picking up daisies. Got 1 too many quarters in my pockets. Counting like the 40 clovers in my locket. Untied laces, yeah. Just tripping on daydreams. Got dirty little lullabies playing on repeat. Might as well just ride around the nursery and count sheep. The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix. You've been knocked down and got up again. In the corner, you're surrounded, no defenders. You've hid your fury and kept it in. But it's time now you ignite and turn to embers. Like a phoenix, you burst in a fire. The thirst and desire, you transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. You burst in a fire. The thirst and desire, you transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. You see the truth behind the veil, and you know that they're just looking for attention. Don't let the ruthlessness prevail. It's time now, light your fires for ascension. Like a phoenix, you burst in a fire. The thirst and desire, you transform right up in a flash. You spread your wings and rise from the ashes. You burst in a fire. The thirst
เคครับเป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ฟังกันไปก็พอจะเห็นภาพโดยรวมเนาะก่อนที่เราจะไปฟังสรุปเรื่องเสียงเดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องการใช้พลังงานแล้วก็ความร้อนของแอมจิ๋วตัวนี้กันก่อนนะครับเริ่มต้นที่การใช้พลังงานกันเลยนะในส่วนของตัวการใช้พลังงานเนี่ยผมก็ใช้กับพวกลำโพงขนาด 6.5 นิ้วนะครับผมต่อลงที่ 4-8 โอห์มไฟเลี้ยงก็อยู่ที่ 36 โวลต์นะผมก็ปรับตัวโวลูมเมนประมาณสัก 80% นะครับในส่วนของเรื่องการกินไฟมันก็จะกินเฉลี่ยประมาณสัก100-150 วัตต์บวกลบนะครับแต่ว่าถ้าหากเราตีเป็นแอมป์เนี่ยมันจะตกประมาณสัก7แอมป์นะครับผมที่ไฟ36 โวลต์นะแล้วก็จังหวะที่มันพีคสุดๆนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันจะพีคประมาณสัก251 วัตต์นะครับหรือถ้าตีเป็นแอมป์ก็7แอมป์นะครับผมอันนี้ก็ไฟเลี้ยง36 โวลต์อย่างที่บอกไปครับก็ไม่ได้ถือว่ากินอะไรมากมายนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์พวกซีรีส์ HT ปกตินะครับมันก็จะกินประมาณสัก200บวกลบประมาณนี้แหละถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับผมก็ใช้งานเซตติ้งที่ผมเทสไปเมื่อกี้นะครับผมเปิดวอลลุ่มราวๆสัก 80% เทสในห้องแอร์ประมาณสัก25องศานะครับในส่วนของตัว Heat Sink IC นะครับมันก็จะร้อนประมาณสัก 36.3 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นชิปบลูทูธครับร้อนประมาณสัก 30.9 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาฝั่งด้านขวานะครับตัวนี้ก็จะร้อนประมาณสัก 31.1 องศาเซลเซียสถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวคาปาด้านซ้ายก็จะร้อนประมาณสัก 29.6 องศาเซลเซียสแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวภาคกองไฟของ IL นะครับผม2ตัวนี้ก็ร้อนพอๆกันครับก็ร้อนประมาณสัก 33.1 องศาเซลเซียสแล้วก็ภาคกองไฟของตัวซับนะครับปกติมันจะร้อนกว่า IL อยู่แล้วนะมันก็จะร้อนประมาณสัก 35.9 องศาเซลเซียสสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัว Terminal DC นะครับมันก็จะร้อนประมาณสัก 34.8 องศาเซลเซียสจากที่ผมบอกไปนะครับจะเห็นได้ว่าจุดที่ร้อนที่สุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ Heat Sink นะครับผมร้อนอยู่ที่ 36.3 องศาเซลเซียสแต่อุณหภูมิเท่านี้มันไม่ถือว่าร้อนหรอกครับความร้อนเนี่ยหายห่วงสบายๆครับแอมจิ๋วพวกเนี้ยเป็นแอมจิ๋วคัสดีครับผมคุณไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยเปิดอัดทั้งวันก็สบายๆครับจริงๆซิงค์เล็กกว่านี้ก็เอาอยู่นะครับแต่ว่าเขาใส่มาให้มันดูแบบว่าอลังการขึ้นนะไอ้พวกตัวเล็กๆมันก็เอาอยู่สบายๆแล้วนะครับผมโอเคครับเรามาดูในส่วนของการสรุปเรื่องเสียงกันเลยครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแยกเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันเรื่องแรกก็จะเป็นในส่วนของตัวมิติเวทีเสียงครับในส่วนนี้มิติเวทีค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับผมกว้างโปร่งฟังสบายมากคุณฟังไปนานๆเนี่ยไม่อึดอัดเลยครับแอมตัวนี้ถือว่าจูนมาได้ค่อนข้างที่จะดีมากครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องรายละเอียดของเครื่องดนตรีครับอันเนี้ยผมต้องขอชื่นชมเลยครับว่าเป็นแอมจิ๋วตัวแรกเลยที่ผมจับมาแล้วรายละเอียดดีมากครับผมดีที่สุดของวูชิแล้วที่เขาทำมาครับคือรายละเอียดเครื่องดนตรีทุกอย่างเก็บมาหมดครับแล้วก็พวกเครื่องดนตรีที่อยู่หลังเวทีที่อยู่หลังแบ็คกราวด์ขุดมาได้โคตรจะชัดเจนเลยครับผมอันเนี้ยมันจะเป็นข้อดีของการปรุงแต่งด้วยซอฟต์แวร์แล้วก็ด้วยชิป DSP ตัวเนี้ยนะครับมันก็เลยดึงพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเครื่องดนตรีเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนดีมากครับแล้วก็มันจะไม่ชนกับพวกเสียงคนร้องด้วยอันนี้ผมขอชื่นชมเลยครับทำได้ดีสุดๆเลยต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงกลางหรือว่าเสียงคนร้องครับเสียงคนร้องโดยรวมของแอมจิ๋วตัวนี้นะครับเขาจะติดโทนไปทางใสเคลียร์เลยครับผมแบบว่าใสเคลียร์จ๋าๆเลยแล้วก็เสียงกลางนี่ใสค่อนข้างที่จะแสบหูเลยนะครับ มันใสไปพอๆกับเสียงสูงเลยเนี่ยคือถ้าคุณดูแล้วฟังเสียงคนร้องดีๆนะครับคุณจะรู้ได้เลยครับคนร้องโคตรใส อันนี้อยู่ที่คนชอบหรือคนไม่ชอบนะครับบางคนก็ชอบแนวอุ่นๆแต่ว่าแอมตัวนี้ติดใสครับผมขนาดผมลองปรับไอ้ตัววอลลุ่มเสียงแหลมเนี่ยลงมาเยอะๆมันก็ยังใสอยู่นะทุนเดิมของมันเนี่ยใสอยู่แล้วนะครับอันนี้คุณก็ต้องลองปรับให้มันเหมาะสมกับตัวลำโพงของคุณนะถัดมาก็จะเป็นเรื่องเสียงสูงหรือว่าเสียงแหลมครับโอ้อันนี้มีให้เหลือเฟือมากครับเสียงสูงเสียงแหลมโคตรจะสูงโคตรจะแหลมครับแหลมจนเสียบหู
แบบว่าแสบสุดๆนะครับขนาดลำโพงไอตัวทวิตเตอร์ของผมเนี่ยมันเป็นแบบริบบอนนะปกติมันจะไม่ได้แสบหูมากนะครับมันจะค่อนข้างเป็นธรรมชาติถ้าคุณเอาไปใช้กับพวกแหลมที่มันเป็นไอไวท์อลูมิเนียมที่มันเป็นหัวจรวดนะครับโอ้โหบอกเลยครับว่าโคตรจะแสบครับถ้าใครชอบแนวเสียงสูงเสียงแหลมแสบหูตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์คุณครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงเบสครับเดี๋ยวผมจะแยกเป็น RL Channel แล้วก็ตัว Subwoofer นะครับเริ่มต้นที่ RL Channel ก่อนในส่วนของตัวเสียงเบสของ RL Channel นะครับเท่าที่ผมได้ไปลองฟังมานะเบสมันก็พอมีนะครับผมมันไม่ได้ถือว่าเยอะเลยมันก็พอมีให้มันเกิดมิติเวทีเสียงครับมันจะไม่สู้พวกแอมจิ๋ว 2.0 นะครับผมถึงแม้ว่าเขาจะมีให้ปรับได้ต่ำสุดเนาะถึง20 Hz เนาะมันก็ไม่ได้ถือว่าออกมาเยอะนะครับผมมันก็ถือว่าพอมีถ้าหากคุณชอบเบสหนักๆออก IL เนี่ยผมมองว่าไปแอมพวก 2.0 อันนั้นจะตอบโจทย์มากกว่านี้นะครับผมถัดมาก็จะเป็นเบสของลำโพง Subwoofer นะครับไอตัวเนี้ยเท่าที่ผมได้ฟังมานะเสียงเบสนะครับถ้าเป็นย่านลึกๆเนี่ยมันจะเด่นมากครับมันจะค้างเพราะมากเลยแต่ว่าจังหวะเบสที่มันเป็นเบสลูกโตๆนะครับผมมันไม่ค่อยมี Impact เท่าไหร่ครับเท่าที่ผมได้ไปลองฟังนะครับมันจะสู้พวกตระกูลHT ไม่ได้นะครับพวก HT ที่มันเป็นภาคปีอนาล็อกมันจะทำเบสได้ดีกว่านี้นะครับที่เป็นเบส Impact นะแต่ว่าถ้าเป็นเบสลึกๆไอตัวเนี้ยค้างได้ค่อนข้างที่จะเพาะมากนะครับผมคือแบบว่าสั่นยันท้ายทอยปกติแอมจิ๋วถ้าเป็นรุ่น540 วัตต์ทั่วไปนะครับเท่าที่ผมได้ฟังมันนะมันก็ยังไม่ได้สั่นถึงท้ายทอยผมนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยโอ้ค้างได้เพราะสุดๆนะครับสำหรับเบสย่านลึกๆครับแต่ว่าเบสที่มันเป็นลูกที่มันเป็นกระเดื่องนะครับมันยังทำได้ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็ต้องลองปรับจูน EQ ก็แล้วกันนะครับผมหรือว่าถ้ามีช่างคนไหนปรับจูนตรงนี้ได้ก็จะทำให้ตัวเนี้ยมันมีเบสที่ Impact มากขึ้นนะครับประมาณนี้แหละในส่วนของเรื่องคุณภาพของเสียงครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความดังครับเท่าที่ผมได้ไปลองมานะแอมจิ๋วตัวเนี้ยผมมองว่าเกณฑ์ขยายออกจากชิป DSP เนี่ยมันน่าจะน้อยนะครับเพราะว่าผมต้องเป่าไอตัวเมนวอลลุ่มเนี่ยไปตั้ง 80% นะแล้วก็ผมต้องดันในตัววอลลุ่มของซับวูฟเฟอร์ไปตั้งบ่าย 3นะครับมันเกือบสุดเลยนะถึงจะได้ความดังที่พอๆกับตอนที่ผมใช้งานพวก HT นะครับผมจะดันแค่ไอตัวเมนวอลลุ่มเนี่ยประมาณสัก 50-60% หรือประมาณสักเที่ยงถึงบ่าย 1นะครับแล้วก็ไอตัววอลลุ่มของซับเนี่ยผมก็จะดันแค่ประมาณสักบ่าย 2ครับผมไม่ดันเกินบ่าย 3สักทีเพราะว่ามันดังมากซึ่งเท่าที่ผมได้ไปดูไอตัวความดังนะครับผมไอตัวเนี้ยปรับ 80% มันจะดังพอๆกับพวก HT นะครับปรับประมาณ 50-60% เนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าไอชิป DSP นะครับเกณฑ์ขยายมันน้อยครับมันไม่มีพวก op amp มาเสริมด้วยแหละเกณฑ์มันก็เลยเข้าไอตัวIC ขยายมันน้อยนะครับผมแล้วก็มันไอเนี้ยมันมีโหมด EQ ที่มันเป็นฟิลเตอร์นะครับผมมันเป็นโหมดฟิลเตอร์เนี่ยที่มันสามารถปรับเกณฑ์ไอตัวซับแล้วก็ไอตัว IL ขึ้นได้ผมก็ไปลองปรับแล้วครับมันก็ยังดังยังไม่สู้พวก HT พวกนั้นแหละครับผมถ้าเป็นเรื่องความลั่นความดังไอพวก HT เนี่ยมันจะดีกว่าตัวนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนครับเท่าที่ผมได้ไปลองใช้งานแอมจิ๋วตัวนี้มานะถ้าเป็นโหมดพวก AUX โหมด USB มันไม่มีเสียงรบกวนนะครับแต่ว่าพอใช้งานโหมดบลูทูธเนี่ยมันจะมี noise floor เข้ามานะครับผมก็คือว่าจังหวะที่เราใช้งานบลูทูธเนี่ยมันจะมีเสียงน้อยคางออกลำโพง RL นิดนึงครับแต่มันก็ไม่ได้ถือรำคาญหรอกครับแต่ว่าแอมจิ๋วตัวอื่นของ Wuxi เนี่ยเขาจะไม่มีเสียงสัญญาณรบกวนแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็น่าเสียดายเนาะแล้วก็ตัวเสียงพัดลมก็ไม่มีนะครับผมอันนี้เงียบสนิทเลยพัดลมมันเป็นแบบออโต้สตาร์ทสต็อปแฟนด้วยนะครับคือมันจะไม่ติดตลอดเวลาครับมันจะติดเฉพาะตอนที่อัดหนักๆหรือว่าตอนที่มันร้อนนะครับผมอันนี้ก็สบายใจหายห่วงครับมันจะมีเสียงน้อยออกลำโพง IL อยู่นิดนึงเนาะมันก็ไม่ถือว่ารำคาญหรอกครับถือว่าพอรับได้อยู่โอเคครับเรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่ข้อดีกันก่อนนะข้อดีเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องคุณภาพเสียงโดยรวมครับผมมองว่าแอมจิ๋วตัวนี้ทำคุณภาพเสียงโดยรวมได้ดีมากครับโดยเฉพาะ RL Channel นะคือเสียงรายละเอียดดีมากครับ
ดีที่สุดของวูชิที่ทำมาแล้วครับตัวเนี้ยตัว RL นะแต่ว่าตัวซับเนี่ยยังตามหลังตัวอื่นอยู่นิดนึงนะครับผมแต่ว่า RL เนี่ยกินขาดครับกินแม้กระทั่ง AS21P นะครับผมอันนี้ก็ต้องขอชื่นชมเลยครับแล้วก็ข้อดีต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของการรองรับ Input สัญญาณครับซึ่งการรองรับ Input สัญญาณ M10 ตัวนี้มีให้แบบว่าเยอะมากครับทั้งตัวบลูทูธแล้วก็ตัวอนาล็อกที่เป็น3พินแล้วก็ AUX ก็มีมาให้นะครับผมแล้วก็ USB เนี่ยเสียบแฟลชไดรฟ์เล่นเพลง MP3 ลอสเลสเล่นได้หมดครับแล้วที่สำคัญคือต่อ USB กับคอมพิวเตอร์เล่นเป็นซาวด์การ์ดเป็นแดกได้ด้วยนะ ครบเซตนะครับผมแล้วก็ข้อดีต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของตัวชิป DSP ที่เขาให้มานะครับคือผมชอบนะที่เขาให้มาแบบว่าเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถต่อมือถือปรับเปลี่ยนพวกพารามิเตอร์ต่างๆได้นะครับผมเราไม่ต้องไปต่อคอมเสมอไปครับเพราะว่าใครมันจะยกคอมพร้อมกับตู้ลำโพงบลูทูธไปใช่ไหมเราก็ยกตัวมือถือกับตัวตู้ลำโพงบลูทูธเป็นของคู่กันนะครับผมแล้วก็ยกไปมานะครับมันก็เลยทำให้การใช้งานเนี่ยมันสะดวกนะครับผมแต่ว่าน่าเสียดายเนาะเขาน่าจะทำจุดเชื่อมต่อกับคอมมาให้ง่ายๆกว่านี้นะครับเผื่อบางคนเราไปปรับจูนกับคอมอันนี้ก็ติไว้นิดนึงเดี๋ยวไปพูดในส่วนของเรื่องข้อเสียนู่นแหละ โอเคข้อดีต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของไอตัวซับเอาครับเนี่ยผมชอบมากเลยจริงๆวูชินะครับน่าจะทำซับเอาให้กับแอมจิ๋วทุกตัวที่เปิดมาเป็นตัวใหม่ๆน่าจะทำมาให้หมดเลยครับเนื่องจากว่าอย่างเรานะครับผมไม่พอใจอยู่แล้วไอตัวซับมากับเครื่องเนี่ยเราไปต่อซับแยกอยู่แล้วครับบางทีแล้วก็ไปต่อไอตัวแอมขับซับ 2-3 ตัวก็มีนะครับผมบางคนก็ทำอย่างนั้น เนี่ยช่องซับเอาเนี่ยควรจะให้มากับแอมจิ๋วทุกรุ่นครับอันนี้ขอชื่นชมเลยแล้วก็ข้อดีต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเรื่องความร้อนครับแอมจิ๋วตัวเนี้ยไม่มีความร้อนเลยครับผมถือว่าเป็นแอมจิ๋วตัวหนึ่งเลยที่คุณอุณหภูมิได้อยู่หมัดมากครับแล้วก็ตัวฮีทซิงค์เนี่ยเขาให้มาบักเอฟเลยครับใหญ่มาก โอเคแล้วก็ข้อดีสุดท้ายครับจะเป็นในส่วนของการใช้พลังงานครับแอนจิตัวนี้ก็ไม่ถือว่ากินไฟนะครับผมคุณก็สบายใจหายห่วงเลยครับเอาไปลั่นได้ไม่เปลืองแบตไม่เปลืองไฟบ้านนะครับเมียไม่ด่าเนาะประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องข้อดีโอเคครับเรามาดูในส่วนของข้อเสียกันเลยนะครับข้อเสียเรื่องแรกเนี่ยผมจะบ่นเกี่ยวกับระบบ DSP ตัวนี้นะครับซึ่งไอตัวระบบ DSP ตัวเนี้ยเวลาเราใช้งานบางทีมันค้างนะครับมันค้างคืออาการค้างเนี่ยเราไม่สามารถกดเปลี่ยนโหมดได้ไม่สามารถเพิ่มลดเสียงเพลงได้ไม่สามารถกดใช้งานใน4ปุ่มนี้ได้นะครับเราต้องปิดเปิดแอมขึ้นมาใหม่นะครับผมมันถึงจะหายนะอันนี้ผมเจอประมาณสัก 2-3 รอบเท่าที่ผมได้ใช้งานมา2วันนะครับคือผมก็ลองปรับเปลี่ยนมันทุกโหมดแล้วครับผมมันก็มีอาการค้างอย่างที่ผมบอกไปคุณก็ต้องลองเปิดปิดแอมไอตัวนี้นะครับมันถึงจะหายนะไม่รู้ว่าทางอนาคตวูชิจะออกเฟิร์มแวร์อัปเดตแก้มาไหมนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมได้เจอมาก็มีปัญหาอาการค้างแบบนี้แหละครับแล้วก็ปัญหาถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องเสียงรบกวนที่เป็น noise floor ที่มันออกลำโพงซ้ายขวานะครับจริงๆเนี่ยไอตัว noise เนี่ยมันไม่ควรจะมีกับแอมที่เป็น DSP นะครับผมมันจะมีกับพวกแอมที่มันเป็นแอมภาคปีแบบอนาล็อกนะครับแต่ว่าไอพวกแอมภาคปีอนาล็อกวูชิน่าจะทำมาจนช่ำชองนะครับมันไม่มีเสียงรบกวนไม่มีเสียงน้อยเลยแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันดันมีเสียงรบกวนดันมีเสียงน้อยออกนะครับไม่เข้าใจของเขาเหมือนกันเราก็ทำมายังไงปกติแอม DSP มันไม่ควรจะมีนะครับอันนี้ก็ฝากให้วูชิได้แก้ไขหน่อยนะผมเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่ากาวบลูทูธมันไม่ค่อยดีแหละเพราะว่ามันจะมากับการอินพุตสัญญาณแบบบลูทูธแค่นั้นแหละครับผมแล้วข้อเสียถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของเรื่องไอตัวพอร์ตเนี่ยนะครับผมเนี่ยวูชิเขาก็ไม่ได้อธิบายนะว่าพอร์ตอะไรแล้วก็เขาไม่ได้ออกไอตัวโมดูลเนี่ยออกมาขายพร้อมกันเอาไว้เชื่อมต่อกับคอมเพื่อปรับพารามิเตอร์จูนผ่านตัวคอมนะครับวูชิเขาก็ไม่ได้เปิดตัวโมดูลตัวนั้นมานะครับให้พอร์ตมาแล้วก็ไม่อธิบายว่าเป็นพอร์ตอะไรด้วยอันนี้ก็ฝากทางวูชิได้ทำการชี้แนะด้วยนะครับหรือว่าอนาคตจะออกไอตัวโมดูลคอนโทรลเลอร์ตัวนั้นออกมาก็กรุณาออกมาขายหน่อยนะส่วนบางทีเราต้องการปรับจูนผ่านตัวคอมพิวเตอร์เนาะเพราะว่าบางคนก็จะถนัดใช้คอมพิวเตอร์กว่าตัวมือถือก็ได้เนาะประมาณนี้แหละแล้วก็ข้อเสียต่อมานะครับผมจะบ่นเกี่ยวกับไอตัวแอปของวูชิเองนะครับตอนแรกผมก็คิดนะว่าทางวูชิเขาจะให้พารามิเตอร์ไอตัวชิป DSP มาเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ผมได้เปิดให้ดูนะมันก็มีไม่กี่อันเนี่ยมันก็มีแค่การปรับบาลานซ์การปรับเกณฑ์การปรับไอตัวจุดตัดแล้วก็ปรับไอตัวยกกราฟ
ไออีควอไลเซอร์แค่นั้นแหละครับผมไม่มีอะไรแล้วไอตัวกราฟอีควอไลเซอร์ก็ไม่มีพรีเซตมาให้นะครับเป็นแอปแบบว่าค่อนข้างที่จะโล้นมากนะผมก็ฝากให้ทางวูชีได้ทำการแก้ไขมานิดนึงนะครับผมให้มันมีพารามิเตอร์ได้เยอะกว่านี้หรือว่าให้มันใช้งานในตัวแอปมีพรีเซตให้ตัว Equalizer นะครับผมมันจะได้ปรับจูนกันง่ายๆเนาะมันไม่มีอะไรมาให้เลยมันล้นๆเหมือนเขาทำมาแบบว่าทำมาลวกๆนะครับเอาง่ายๆพูดตามตรงเลยอันนี้ก็ฝากทางวูชิให้แก้ไขด้วยนะมันเป็นปัญหาที่แก้ไขได้นะครับผมอันนี้ก็ให้ทางเขาอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่ๆมาก็แล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอตัวระบบโหมดตรงนี้เหมือนกันนะครับผมคือโหมดบอร์ดกับโหมด EQ อันนี้ผมเข้าใจเนาะโหมดบอร์ดเนี่ยแล้วก็ปรับไอตัวปุ่มด้านหน้าส่วนโหมด EQ แล้วก็ปรับ EQ ในตัวแอปนะครับแต่ว่าตัวโหมดฟิลเตอร์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันไม่ควรแยกมานะครับมันควรเอาไปรวมกับไอตัวโหมดบอร์ดแล้วก็โหมด EQ นะครับเพราะว่ามันเป็นการปรับจุดตัดแล้วก็ปรับเกณฑ์ขยายไงมันต้องเอาไปรวมกับไอตัวโหมดบอร์ดแล้วก็โหมด EQ นะครับมันถึงจะโอเคอันนี้เขาแยกมาไม่รู้แยกมาทำไมครับไม่เข้าใจเหมือนกัน น่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่เขาทำมาอยู่เขาก็อาจจะทำผิดทำถูกกันบ้างนะครับอันนี้ก็เข้าใจได้ก็ฝากให้ทางวูชิได้ทำการแก้ไขนะส่วนนี้มาด้วยนะครับผมสำหรับเรื่องข้อเสียก็มีประมาณนี้แหละสุดท้ายถ้าหากถามว่าแอมจิ๋วตัวนี้น่าเล่นไหมส่วนตัวผมมองว่าแอมจิ๋วตัวนี้น่าเล่นอยู่นะครับผมเนื่องจากว่าคุณภาพเสียงโดยรวมก็ดีกำลังขับก็เยอะนะครับแล้วที่สำคัญคือราคามันไม่ได้แรงนะครับราคาประมาณสัก 1,700-1,800 เนี่ยคุณลองไปเทียบกับแอมจิ๋วที่มันใช้ชิป DSP ของแบรนด์อื่นๆนะครับราคาเขาก็สูงกว่านี้เยอะมากนะครับแล้วที่สำคัญคือบางแบรนด์เนี่ยคุณต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมเยอะกว่านี้นะครับผมแค่อุปกรณ์เสริมก็อาจจะซื้อแอมตัวนี้ได้1ตัวแล้วครับผมมองว่าเขาทำราคาค่อนข้างที่จะดีนะครับผมแต่ผมต้องบอกว่าอย่างหนึ่งนะว่าแอมจิ๋วตัวเนี้ยเป็นแอมจิ๋วที่ดีแต่อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะครับผมจะบอกอย่างนี้นะถ้าหากคุณเป็นคนชอบฟังเพลงที่เป็นพวกลำโพงบลูทูธของแบรนด์ต่างๆนะครับผมที่เป็นแบรนด์ดังๆเนี่ยคุณก็ซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าโทนเสียงที่ผ่านการปรับจูนด้วยชิป DSP นะครับมันจะเสียงแนวประมาณนั้นเลยครับผมแต่ว่าถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบเสียงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับผมอย่างเสียงที่มันปรุงแต่งผ่านพวกอุปกรณ์อนาล็อกอย่างไอตัว op amp นะครับผมซึ่งแบบนั้นเนี่ยมันจะให้โทนเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของ IC แต่ละเบอร์นะครับคุณก็อาจจะไม่ได้ชอบแอมจิ๋วตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมเนื่องจากว่าแอมจิ๋วตัวนี้ผมมองว่าเป็นแอมจิ๋วที่เสียงดีแต่ว่ามันอาจจะขาดเอกลักษณ์ขาดบุคลิกของตัวมันสักนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นแอมจิ๋วที่เล่นได้ไม่มีปัญหาครับก็ลองตัดสินใจกันจากน้ำเสียงที่ฟังไปก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์คุยกันด้านล่างได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแหละถ้าคุณรักเสียงเราเป็นเพื่อนกันสวัสดีครับ Nhà